นี่ก็วันที่3นะครับผมจะเริ่มจากการกลิ้งลูกกลิ้งนะครับรอบนี้ก็กลิ้งได้100ครั้งเหมือนเดิมนะครับผมแต่ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะฮะก็จะได้100ครั้งแต่อาการเจ็บหน้าท้องนี่มันดีขึ้นนะครับไม่เจ็บเหมือน2วันแรกนะครับผมและหลังจากนั้นผมก็จะทำการยกเข่าเหมือนเดิมครับเป็นการคาร์ดิโออย่างเดียวที่ผมคิดว่ามันทำได้ในคนน้ำหนัก140แล้วแหละครับและหลังจากนั้นผมก็จะใช้การดันกำแพงนะครับผมเพื่อเพิ่มพลังแห่งหน้าอกเพื่อไม่ให้อกมันหย่อนยานนะครับผมก็จะทำอย่างนี้ต่ออีกประมาณสัก2อาทิตย์นะฮะเรามาดูกันฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าถึง 1,000 เราจะมาถ่ายรูปดูกันนะฮะ